เวลาเรามองภาพรวมของเศรษฐกิจที่อยู่ในช่วงซบเซานะครับกำลังซื้อก็ดูฝืดเคืองไปหมดเนอะ ใช่ค่ะฝืดลงเยอะเลย ภาพจำที่มักจะผุดขึ้นมาในหัวเราก็คือ ธุรกิจต่างๆ น่าจะค่อยๆชะลอตัวลง เหมือนต้นไม้ที่รอฝนตกอะไรแบบนั้นนะครับ เห็นภาพเลยค่ะ แห้งเหี่ยวกันไปหมด แต่ว่าในโลกของการลงทุนและการแกะงบการเงินเนี่ยมันมักจะมีจุดพลิกผันหรือมีกลไกอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เสมอเลยนะครับที่ทำให้บางธุรกิจเนี่ยสามารถดีดตัวกลับมาได้อย่างน่าทึ่งเลย ใช่เลยค่ะ บางทีเราดูแค่ตัวเลขผิวเผินไม่ได้จริง ขอต้อนรับเพื่อนซีผู้ฟังเข้าสู่ภารกิจการเจาะลึกข้อมูลในรายการ Inside AI Brief ครับซึ่งเป้าหมายในการชำแหละข้อมูลของเราในวันนี้ก็คือหัวข้อนี้แหละครับ DO Home Q1 69กำไรคืนชีพโต 159% QOQ ชำแหละสต็อกเหล็กและจุดรับร่างทองครับผม ๆ โอ้โหแค่ชื่อหัวข้อก็ดุดันแล้วนะคะเนี่ย เดือดแน่นอนครับ เพราะวันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลย ทั้งเอกสารสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 1 ปี 2569 ของทาง DO Home แล้วก็มีบทวิเคราะห์เชิงลึกแจกหลากหลายสถาบันการเงินเลยครับ ถือว่าข้อมูลแน่นมากค่ะวันนี้ ใช่ครับ ซึ่งเราจะมากางดูกันแบบบรรทัดต่อบรรทัดเลย เพื่อหาคำตอบว่าเบื้องหลังตัวเลขกำไรที่มันกระโดดขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยมันเกิดจากฝีมือ เกิดจากจังหวะเวลา หรือว่าเกิดจากปัจจัยแวดล้อมอะไรกันแน่ครับ ได้เลยค่ะ คือถ้าให้วิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยเราคงไม่ได้ดูแค่ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายนะคะ ยังไงอยู่ล่ะครับ คือเราต้องเข้าไปแกะรอยกลยุทธ์เบื้องหลังทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์การบริหารสต็อกสินค้าหรือ inventory management ที่ช่วงนี้เขาทำได้เข้มข้นมาก อ๋อ เรื่องสต็อกนี่สำคัญมากสำหรับค้าปลีกนะ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้สินท่ามกลางทิศทางดอกเบี้ยที่กำลังจะเปลี่ยนด้วย ไปจนถึงการประเมินมูลค่าความถูกแพง แล้วก็หน้าปัดทางเทคนิคเลยค่ะ คือตลอดช่วงปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมค้าปลีกวัสดุก่อสร้างเจอบาดแผลชะกันเยอะมาก ทั้งกำลังซื้อที่หดหายหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูง โครงการก่อสร้างก็ชะลอตัว จริงค่ะ โดนกันทั่วหน้าเลย แต่วันนี้ครับเหมือนนักรบคนนี้บังเอิญได้อาวุธเทพชิ้นใหม่เข้ามาในมือ ซึ่งมันก็คือวงจรราคาเหล็กที่เป็นขาขึ้นนั่นเองครับทำให้สถานการณ์ในไตรมาสนี้เนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย น่าสนใจมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มชำแหละสมรภูมิรบในส่วนแรกกันเลยดีไหมคะ กับเรื่องบาดแผลที่เริ่มสมานตัวนี่แหละค่ะ ลุยเลยครับ ถ้าเรากางตัวเลือกบรรทัดสุดท้าย หรือกำไรสุทธิของ DH Home ในไตรมาส 1 ปี 69 นะครับ มันจะอยู่ที่ 251 ล้านบาท 251 ล้าน ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วหรือแบบ YOY เนี่ย ตัวเลขนี้มันเติบโตขึ้นแค่ 2.3% เองนะครับ คือดูผ่านๆก็อาจจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรใช่ไหมคะ นั่นสิครับ 2% นิดๆเอง แต่ตัวเลขที่กระชากสายตาจริงๆ เนี่ย มันคือการเติบโตเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า หรือ QOQ ครับ ที่มันพุ่งกระฉูดถึง 159% เลย โห กระโดดแรงมากนะคะ ใช่ครับ ผมก็เลยสงสัยว่าตรงเนี้ยมันบอกอะไรเราล่ะครับ ทำไมในบริบทของค้าปลีกแบบนี้เราถึงต้องให้น้ำหนักกับตัวเลข QOQ มากกว่า YOY ล่ะครับ คืออย่างนี้นะคะ ในบริบทของธุรกิจค้าปลีก โดยเฉพาะกลุ่มวัสดุก่อสร้างที่เพิ่งผ่านจุดต่ำสุดของรอบเศรษฐกิจมาเนี่ย การดูตัวเลขเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตัวบอกโมเมนตัมการฟื้นตัวได้ชัดเจนกว่า อ๋อ คือดูแรงส่งที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อย่างถ้าเราไปกางข้อมูลยอดขายสาขาเดิม หรือที่ในวงการเรียกกันว่า SSSG ของไตรมาส 1 ปี 69 ดูเนี่ย ตัวเลขมันก็ยังคงติดลบอยู่นะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ 4.1% เอ๊ะ ยังติดลบอยู่เหรอครับ ใช่ค่ะ แต่เหตุผลที่ตลาดเขามองว่านี่คือสัญญาณบวกเนี่ย เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูในไตรมาส 4 ปี 2568 ตอนนั้น SSG ของเขาติดลบหนักทะลุ 10% ไปเลยนะคะ โห ลบ 10% เลย อาการหนักจริงครับ ใช่ค่ะ การที่ตัวเลขมันขยับจากลบ 10 ขึ้นมาเหลือลบ 4.1% เนี่ย มันคือสัญญาณที่บอกว่าภาวะตกเลือดเนี่ยอาการเลือดไหลมันหยุดลงแล้วค่ะ เห็นภาพเลยครับ และที่สำคัญนะคะ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดในเดือนเมษายน 2569 ที่ผ่านมาเนี่ย สัญญาณชีพจรมันกลับมาเต้นแรงอีกครั้งแล้วค่ะ เพราะว่า SSG มันพลิกกลับมาเป็นบวกได้ถึง 4-5% แล้ว อ๋อ พลิกกลับมาบวกได้แล้ว ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอผมเบรกตรงนี้นิดนึง ได้ค่ะ เชิญเลย คือถ้าตัวเลข SSG ภาพรวมในไตรมาส 1 มันยังติดลบอยู่ 4.1% เนี่ย การที่เราเรียกสิ่งนี้ว่าการฟื้นตัว
มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอครับ ยังไงคะ คือภาพมันเหมือนคนป่วยที่เพิ่งย้ายออกจากห้อง ICU อะนะครับอาการอาจจะทรงตัวแล้ว แต่ถ้าจะให้ลุกขึ้นมาวิ่งเลยก็คงยังทำไม่ได้อยู่ดีหรือเปล่าครับ เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ และไอ้ที่ยอดขายมันกลับมาบวกได้ในเดือนเมษายนเนี่ยผมสงสัยว่าใครเป็นคนซื้อครับในเมื่อชาวบ้านทั่วไปเขาก็ยังมีปัญหาหนี้ครัวเรือนกันอยู่เลย ไม่น่าจะรีบมาซ่อมบ้านกันตอนนี้เนอะ กลไกตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากๆ คือธุรกิจค้าปลีกวัสดุก่อสร้างเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ลูกค้าทั่วไป หรือรายย่อยที่เดินเข้ามาซื้อหลอดไฟหรือซื้อสีทาบ้านนะคะ อ๋อยังมีลูกค้ากลุ่มอื่นอีก ใช่ค่ะ คือภาพรวมของฝั่งผู้บริโภคหรือ end user ที่ซื้อเพื่อซ่อมแซมบ้านเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยยังคงอ่อนแออยู่จริงๆ ค่ะ ตามสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาหนี้ครัวเรือนเลย ครับ แล้วใครซื้อล่ะครับ ฟันเฟืองที่เริ่มหมุนแล้วจริงๆ คือฝั่งลูกค้ากลุ่ม B2B ค่ะ อย่างเช่นกลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้าง อ๋อผู้รับเหมานี่เอง ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เขาเริ่มกลับมาสั่งซื้อวัสดุก่อสร้างหลัก วัสดุโครงสร้างกันแล้ว เพื่อเตรียมลุยงานโครงการต่างๆ ค่ะ ซึ่งในระบบเศรษฐกิจเนี่ยการขยับตัวของผู้รับเหมา ถือเป็นดัชนีชี้นำหรือ leading indicator เลยนะคะ อ๋อ เป็นตัวนำร่องไปก่อนเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าผู้รับเหมาจะซื้อของก็ต่อเมื่อเขามีการเซ็นสัญญารับงาน หรือว่าเริ่มเปิดหน้าดินก่อสร้างแล้วเท่านั้น มันแปลว่ามีเม็ดเงินกำลังจะถูกอัดฉีดเข้าสู่ระบบในระยะถัดไปนั่นเองค่ะ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าทับหน้าอย่างผู้รับเหมาเนี่ยเริ่มขยับแล้ว ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงวัสดุโครงสร้างหลักเนี่ยมันก็เชื่อมโยงไปถึงอาวุธเทพชิ้นใหม่ที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการเล็กนั่นก็คือเรื่องของราคาเหล็ก ซึ่งมันเป็นแหล่งที่มาของกำไรก้อนใหญ่ในไตรมาสนี้เลย หรือที่นักวิเคราะห์เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่ายุทธศาสตร์ Phantom Profit นะคะ เป็นคำที่ใช้กันเยอะเลยช่วงนี้ ผมอยากรู้ว่ากลไกนี้มันทำงานยังไงครับทำไมราคาเหล็กที่กำลังแพงขึ้นเนี่ยถึงกลายมาเป็นข้อได้เปรียบของ DO Home ไปได้ล่ะครับ คือเราต้องกางสัดส่วนรายได้ดูก่อนค่ะ สินค้ากลุ่มเหล็กแล้วก็วัสดุก่อสร้างหนักเนี่ยกินพื้นที่ยอดขายของ DO Home สูงถึงเกือบ 24.7% เลยนะคะ โห1 ใน 4เลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก ใช่ค่ะ เป็นสัดส่วนที่มีนัยสำคัญมาก ทีนี้เราต้องเข้าใจธรรมชาติของเหล็กก่อน ว่ามันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ ราคามันก็เลยมีการขึ้นลงตามตลาดโลกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ครับ ขึ้นลงเป็นรอบของมัน แล้วในช่วงต้นปี 2569 ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้สมาคมผู้ผลิตสินค้ากลุ่มเหล็กในไทย เตรียมประกาศปรับขึ้นราคาขายอีกประมาณ 10-15% ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2569 ค่ะ อ๋อ คือรู้ล่วงหน้าว่าจะขึ้นราคา ใช่ค่ะ สิ่งที่ผู้บริหาร DO Home ทำก็คือ เขามองเห็นเทรนด์ล่วงล่าค่ะ แล้วก็ตัดสินใจสั่งตุนสต็อกเหล็กในโกดังไว้จำนวนมหาศาลเลย ซึ่งมันเป็นช่วงที่ราคายังอยู่ในระดับต่ำอยู่เลย เดี๋ยวขอผมเรียบเรียงให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ได้ค่ะ สมมุติว่าบริษัทซื้อเหล็กเข้ามาเก็บไว้ตอนราคาต้นทุนตันละ 20,000 บาท สมมุติตัวเลขกลม และพอถึงเดือนพฤษภาคมราคาตลาดโลกและราคาในประเทศมันดีดขึ้นไปเป็น 23,000 บาท บริษัทก็สามารถปรับราคาขายหน้าร้านอิงตามราคาตลาดใหม่ที่แพงขึ้นได้เลย ๆ ถูกต้องค่ะ ในขณะที่ต้นทุนเหล็กที่กองอยู่ในโกดังเนี่ยมันยังเป็นต้นทุนเดิมที่ 20,000 บาทอยู่ ส่วนต่างตรงนี้มันก็เลยกว้างขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ผมเข้าใจถูกไหมครับ เข้าใจถูกเป๊ะเลยค่ะ ตามกลไกเลย ในทางบัญชีและการวิเคราะห์เราถึงเรียกส่วนต่างตรงนี้ว่า Phantom Profit หรือกำไรที่เกิดจากส่วนต่างของมูลค่าสต็อกนั่นเองค่ะ เหมือนเป็นนักรบที่มี time machine เลยนะครับเนี่ยย้อนเวลากลับไปซื้อดาบราคาถูก มาฟันศัตรูในยุคที่ของแพงชัด เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาจากการตุนสต็อกนี้ก็คือ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ของบริษัทเนี่ยถูกดันให้พุ่งทะยานขึ้นไปแต่ระดับ 21.5 ถึง 22.0% เลยนะคะ โห ระดับ 22% สำหรับค้าปลีกวัสดุก่อสร้างนี่ถือว่าสูงมากเลยนะครับ ปกติมาจิ้นธุรกิจนี้มันจะบังกว่านี้เยอะเลย ใช่ค่ะ สูงปรี๊ดเลยค่ะ แต่ฟังสเปรดกำไรตรงนี้แล้วมันก็ดูดีมากนะครับ แต่ผมลองคิดในอีกมุมหนึ่งดู มุมไหนคะ คือถ้าผมเป็นผู้รับเหมาที่รับงานสร้างบ้านเอาไว้แล้ว แล้วก็ทำสัญญาแบบราคาคงที่ด้วย พอมาเจอเหล็กปรับราคาขึ้นทีเดียว 10-15% แบบนี้กำไรผมหายวับไปกับตาเลยนะครับ โอ้ นั่นสิคะ ผู้รับเหมาน่าจะจุกอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะเลือกที่จะชะลอการก่อสร้างออกไปก่อน หรือแบบหยุดซื้อของไปเลย ถ้าเป็นแบบนี้อาวุธเทพที่ว่าเนี่ย
มันจะไม่กลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายยอดขายของบริษัทในระยะยาวเลยครับ เป็นจุดสังเกตที่ดีมากค่ะ ซึ่งนั่นแหละคือจุดบอดที่นักเศรษฐศาสตร์แล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนเขากำลังจับตามองกันอยู่เลย อ๋อเขาก็มองเรื่องนี้เหมือนกัน ใช่ค่ะ เราเรียกสิ่งนี้ว่าปรากฏการณ์กรรไกรหรือ scissors effect ค่ะ Scissors Effect มันเป็นยังไงครับ กลไกของมันก็คือเมื่อต้นทุนวัตถุดิบพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนมันไปสวนทางกับกำลังซื้อที่แท้จริงของผู้บริโภค มันจะไปตัดกำลังการเติบโตของปริมาณการขายหรือวอลลุ่มในระยะสั้นนะคะ อ๋อ เหมือนกันไกลที่ตัดยอดขายทิ้งไป แบบนั้นเลยค่ะ คือ DOI Home อาจจะได้เสพสุขกับมาจิ้นที่พองตัวจากสต็อกราคาถูกก็จริง แต่ในระยะยาว ถ้าราคาเหล็กมันยังคงลอยตัวในระดับสูง จนผู้รับเหมาเขาแบกรับต้นทุนไม่ไหวเนี่ย เขาก็ต้องเบรกโครงการ ใช่ค่ะ โครงการต่างๆ ก็จะถูกชะลอ ยอดขายเชิงปริมาณก็จะหดตัวลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย อาวุธชิ้นนี้มันจึงเป็นข้อได้เปรียบเฉพาะในกรอบเวลาสั้นถึงกลางเท่านั้นค่ะ เข้าใจเลยครับ เป็นดาบที่ต้องรีบใช้แล้วก็รีบเก็บเนาะ ใช่ค่ะพึ่งพาระยะยาวไม่ได้ ทีนี้พอเราเห็นอัตรากำไรขั้นต้นที่มันพองฟูจากการตุนสต็อกเหล็กแบบนี้แล้วคำถามที่ตามมาทันทีในโลกของธุรกิจค้าปลีกก็คือกำไรก้อนใหญ่เนี่ยมันจะไหลลงมาถึงบรรทัดสุดท้าย หรือว่า net profit ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่ไหนครับ ต้องมาดูลบค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะ ใช่ครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าค้าปลีกวัสดุก่อสร้างไซส์ยักษ์ขนาดนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องแบกต้นทุนมหาศาลมาก ทั้งค่าดูแลสาขาทั้งภาระดอกเบี้ยเงินกู้ เรามาเจาะดูวิชาตัวเบาหรือเรื่อง cost efficiency ของเขากันบ้างดีกว่าครับ ได้เลยค่ะ คือถ้าเราจะหาคำตอบว่ากำไรจะเหลือรอดมาถึงบรรทัดสุดท้ายเท่าไหร่เนี่ยต้องไปดูโครงสร้างหนี้สินของเขาก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างครับหนี่เขา DO Home เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในเฟสของการเร่งขยายสาขาค่ะทำให้เขามีหนี้สินจากการลงทุนค่อนข้างเยอะ โดยมีอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุน หรือ Net D/E ratio เนี่ยอยู่ที่ระดับ 1.3 ถึง 1.4 เท่าค่ะ 1.3 ถึง 1.4 เท่า ฟังดูแล้วสำหรับธุรกิจทั่วไปอาจจะดูตึงมือไปนิดนึงนะครับ ใช่ค่ะ แต่อย่าลืมว่าสำหรับธุรกิจค้าปลีกที่ต้องลงทุนสร้างคลังสินค้าขนาดใหญ่แบบนี้ ถือว่ายังอยู่ในระดับที่รับได้นะคะ อ๋อ เป็นเรื่องปกติของอุตสาหกรรม แต่ข้อควรระวังก็คือหนี้ส่วนใหญ่ของเขาเป็นหนี้ที่ใช้อัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวค่ะ อ้าว หมายความว่าถ้าดอกเบี้ยในตลาดมันปรับขึ้น ภาระหนี้ของบริษัทก็จะพุ่งตามทันทีเลย แบบนี้ก็มีความเสี่ยงสิครับ ใช่ค่ะเสี่ยงเลยแหละ แต่สิ่งที่ผู้บริหารเขาทำในปีนี้ก็คือ การเดินหน้าเจรจาปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ทำการรีไฟแนนซ์ล่วงหน้าไปแล้วค่ะ โอ้โหไหวตัวทัน ใช่ค่ะ ซึ่งจังหวะเวลามันลงตัวพอดีเป๊ะกับภาพรวมเศรษฐกิจมหาภาคเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีแนวโน้มสูงมากที่ธนาคารแห่งประเทศไทย จะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงค่ะ อ๋อ ที่เขาเก่งๆกันว่า ดอกเบี้ยจะลงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อาจจะปรับลดลงไปแตะที่ 1.50% หรืออาจจะถึง 1.25% เลย ในช่วงกลางปี 2569 นี้ค่ะ แบบนี้ DO Home ก็รับอันนี้ส่งไปเต็มๆเลยสิครับ เพราะดอกเบี้ยลด รับเต็มๆเลยค่ะ การเตรียมพร้อมเรื่องโครงสร้างหนี้ล่วงหน้าของ DO Home ในครั้งนี้ ส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินหรือ interest expense ที่บริษัทต้องจ่ายเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงไปได้ถึง 12% เลยนะคะ โห ลดไป 12% นี่เยอะมากนะครับ เซฟเงินไปได้เยอะเลย ใช่ค่ะ นี่คือวิชาตัวเบาที่ช่วยอุดรอยรั่วแล้วก็ส่งผลโดยตรงต่อกำไรสุทธิแบบเห็นเนื้อเห็นหนังเลยล่ะค่ะ โอเคครับ เรื่องต้นทุนทางการเงินนี่เคลียร์เลย ว่าบริษัทเขาได้ประโยชน์จากเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงแน่ ค่ะ แต่ผมยังติดใจอยู่อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องค่าใช้จ่ายในการบริหารหรือตัว SG&A นะคะ ๆค่าใช้จ่ายสาขาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ไปดูแผนธุรกิจเขามา เห็นว่าเขายังเดินหน้าขยายสาขาแบบดุดันมากเลยนะคะ ดุดันจริงๆครับแผนเขาใหญ่มาก ตั้งเป้าว่าจะมีสาขาขนาดใหญ่หรือไซส์เมกะสโตร์ให้ครบ 32 แห่ง แล้วยังมีแผนจะขยายร้านไซส์เล็ก ที่ชื่อว่า Do Home to Go อีกตั้ง 50 แห่ง ภายในปี 2570 นะคะ โห ขยายเยอะมากจริงๆครับ เพื่อผมเลยสงสัยว่าการที่เขาเร่งเปิดสาขาเยอะๆในต่างจังหวัด ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่มันยังฝืดๆไม่ฟื้นตัวเต็มที่แบบนี้เนี่ย ทั้งค่าพนักงาน ค่าไฟ ค่าเช่าที่ มันจะไม่กลายเป็นตัวถ่วงหรือโอเวอร์เฮดมหาศาลที่กลับมากินกำไรจากเหล็กจนหมดเหรอครับ เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมากๆเลยค่ะ เพราะการเปิดสาขาใหม่ มันย่อมมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายก้อนโต หรือโอเวอร์เฮดเสมอ ซึ่งตามปกติแล้วมันจะไปกดดันผลกำไรในช่วงแรกอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ไหมครับ ผมถึงกังวลเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเราลองถอยออกมามองยุทธศาสตร์ภาพใหญ่ของเขาเนี่ยภาพมันจะต่างออกไปเลยนะคะ ต่างยังไงครับ คือโมเดลธุรกิจของสาขาขนาดใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่หน้าร้านสำหรับขายของให้คนในพื้นที่เท่านั้นนะคะ แต่เขาตั้งใจสร้างโครงสร้างให้มันเป็นศูนย์กระจายสินค้า หรือฮับระดับภูมิภาคด้วยเลยค่ะ อ๋อ ควบตำแหน่งคลังสินค้าไปในตัว ใช่ค่ะ ส่วนร้านโดโฮมทูโกไซส์เล็กเนี่ยก็จะทำหน้าที่แทรกซึมเข้าไปในเขตชุมชนเมือง เพื่อจับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการซ่อมแซมบ้านแบบเร่งด่วนค่ะ แบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลย ใช่ค่ะ การยอมแบกต้นทุน SG&A ที่สูงขึ้นในวันนี้ มันคือการซื้อเวลาเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็เครือข่ายโลจิสติกส์ให้ครอบคลุมประเทศนะคะ ซึ่งมันจะเป็นประการที่แข็งแกร่งป้องกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามาเจาะตลาดในพื้นที่นั้นๆ ได้ง่ายๆในอนาคตค่ะ อ๋อ เป็นการ scale up เพื่อกินรวบระยะยาว ถูกต้องค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในไตรมาส 1ที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาก็สามารถควบคุมสัดส่วน SG&A ต่ายอดขายเอาไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ไม่ได้บานปลายจนน่าตกใจแบบที่หลายคนกังวลค่ะ โอเคครับ เห็นภาพวิชาตัวเบาของเขาชัดเจนขึ้นเลย เราชำแหละมาตั้งแต่กลไกการเกิดกำไรจากสต็อกเหล็ก ไปจนถึงการบริหารหนี้และการคุมค่าใช้จ่ายสาขากันแล้ว ค่ะ ครบถ้วนฝั่งงบการเงิน ทีนี้เรามาประเมินกันในมุมมองของนักลงทุนบ้างดีกว่าครับ กับหน้าปัดเทคนิคและการประเมินมูลค่า สำคัญเลยค่ะพาร์ทนี้ ณ ปัจจุบันตัวเลข valuation ของหุ้นตัวนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ ความถูกแพงมันอยู่ตรงไหน ได้ค่ะ ถ้าเราเช็คหน้าปัดความถูกแพง ข้อมูลปัจจุบันแสดงให้เห็นว่า ราคาหุ้นเทรดกันอยู่ที่ระดับ PBV หรือ Price to Book Value ประมาณ 0.87 ถึง 0.89 เท่าค่ะ 0.87 เท่านี่มันแปลว่าอะไรครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับตัวเลขนี้ ถ้าอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ คือสมมุติว่าบริษัทเนี่ยมีสินทรัพย์ทั้งหมด หักลบหนี้สินแล้วเหลือมูลค่าทางบัญชี 1 บาท ครับ 1 บาท แต่ตอนนี้ตลาดหุ้นกำลังเสนอขายหุ้นตัวนี้ให้เราในราคาแค่ 87-89 สตางค์เท่านั้นเองค่ะ เอาขายถูกกับมูลค่าจริงอีกเหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี หรือที่ภาษในวงการลงทุนเขาเรียกว่าต่ำบุ๊กนั่นเองค่ะ โห ต่ำบุ๊กเลย แล้วเมื่อก่อนมันเคยเทรดกันแพงกว่านี้ไหมครับ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตหุ้นตัวนี้เคยเทรดกันที่ระดับ PBV ถึง 2.26 เท่าเลยนะคะ หูย2 เท่ากว่าเลย ลดลงมาลึกมากนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ ถือว่ามูลค่าหดตัวลงมาลึกจริงๆ ส่วนค่า PE หรือสัดส่วนราคาต่อกำไร ซึ่งมันเริ่มสะท้อนกำไรที่ฟื้นตัวในไตรมาสนี้ไปบ้างแล้วเนี่ย ก็ลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ 19.4 ถึง 19.9 เท่าค่ะ ฟังดูราคาต่ำบุ๊กแบบนี้เหมือนจะเป็นโอกาสทองเลยนะครับ หรือมุมมองของบรรดานักวิเคราะห์จากสถาบันต่างๆล่ะครับ เขาเห็นด้วยไหมครับว่านี่คือจุด bottom out หรือว่าจุดต่ำสุดแล้ว มีใครมองเป็นโอกาส หรือมีใครที่ยังกังวลอยู่บ้างครับ คือการประเมินของนักวิเคราะห์รอบนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ขั้วความคิดอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ น่าสนุกเลย ขั้วไหนบ้างครับ เรามาดูฝั่งที่มองบวกหรือฝั่ง bullish กันก่อนนะคะ สถาบันอย่าง KSS FSS หรือ LHS เนี่ยให้ราคาเป้าหมายหรือ target price อยู่ในกรอบ 3.80 ถึง 4.10 บาทค่ะ 3.80 ถึง 4.10 บาท ก็ถือว่ามีอัพไซด์เยอะอยู่นะครับ ใช่ค่ะ สมมุติฐานของกลุ่มนี้ก็คือ เขาเชื่อว่ายุทธศาสตร์ Phantom Profit จากเหล็ก รวมถึงการฟื้นตัวของยอดขาย SSG ในเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นแรงส่งที่ยั่งยืนค่ะ มองว่าโมเมนตัมมาแล้ว และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีบางสำนักมองข้ามช็อตไปไกลมากเลยนะคะ โดยประเมินราคาเป้าหมายระยะยาวทะลุ 10 บาทขึ้นไปเลยค่ะ โอ้โห ทะลุ 10 บาทเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ แต่เขาให้เงื่อนไขไว้นะคะว่าเศรษฐกิจมหาภาคและการลงทุนภาครัฐ ต้องกลับมาฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบก่อนนะคะ เข้าใจครับ เป็นมุมมองระยะยาวมาก ค่ะ ๆ แล้วฝั่งที่มองลบ หรือฝั่งที่มีความระมัดระวังล่ะครับ เขาเห็นความเสี่ยงอะไรที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงหรือเปล่า สำหรับฝั่งที่มองด้วยความระมัดระวังอย่างเช่นมุมมองจากค่ายธนาชาตินะคะ เขาให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 3 บาทค่ะ อ้าว 3 บาทเอง ต่ำกว่าอีกฝั่งพอสมควรเลย ทำไมเขามองแบบนั้นล่ะครับ เหตุผลหลักของเขาก็คือถึงแม้กำไรสุทธิมันจะโตแรงแบบ 159% QOQ ก็ตาม แต่ถ้าเราไปเจาะดูอัตรากำไรสุทธิ หรือ Net Profit Margin จริงๆ ของบริษัทเนี่ย มันยังบังเฉียบอยู่แค่ประมาณ 1.9% เท่านั้นเองค่ะ 1.9%
โหบางจริงๆด้วยครับ ใช่ไหมคะ มันหมายความว่าถ้าบริษัทเกิดบริหารสต็อกพลาดแค่นิดเดียว หรือยอดขายหดตัวลงเพียงเล็กน้อยเนี่ยกำไรที่มันบางอยู่แล้ว อาจจะพลิกกลับกลายเป็นขาดทุนได้ทันทีเลยนะคะ อ๋อ เป็นความเสี่ยงเรื่องบัฟเฟอร์กำไรที่มันน้อยมาก เร่งเปิดสาขาใหม่ๆ เยอะขนาดนั้น จะยังคงเป็นตัวถ่วงกำไรในระยะสั้นถึงระยะกลางต่อไป จนกว่ากำลังซื้อในต่างจังหวัดจะกลับมาจริงๆค่ะ ชัดเจนมากครับ มุมมองแตกเป็น2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งมองว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วกำลังติดปีกด้วยสต็อกเหล็ก แต่อีกฝั่งก็เตือนสติว่ากำไรมันยังบอบบาง แถมต้องแบกภาระสาขาใหม่อีก ใช่ค่ะ ต้องชั่งน้ำหนักกันดู ทีนี้ถ้าเราลองกางแผนที่สมรภูมิทางเทคนิคดูบ้าง กราฟราคาเขาบอกแนวรับแนวต้านสำคัญไว้ตรงไหนบ้างครับ สำหรับสายเทคนิคนะคะ โซนแนวรับสำคัญที่จะทำหน้าที่เป็นปรับการหินหรือพื้นที่สะสมกำลังเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 3.20 ถึง 3.40 บาทค่ะ 3.20 ถึง 3.40 บาทนะครับ ค่ะ โซนนี้เป็นระดับที่เชื่อกันว่ามันสะท้อนความกลัวของตลาดไปมากแล้วค่ะ ส่วนแนวต้านสำคัญที่ราคาหุ้นจะต้องรวบรวมกำลังเพื่อทะลวงฝ่าขึ้นไปให้ได้ เพื่อยืนยันการเปลี่ยนเทรนด์กลับตัวเป็นขาขึ้นอย่างสมบูรณ์เนี่ยจะอยู่ในโซน 3.80 ถึง 4.10 บาทค่ะ เฮ้ย 3.80 ถึง 4.10 บาท ตัวเลขนี้มันคุ้นๆนะครับ คุ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเลขแนวต้านตรงเนี้ยมันดันไปสอดคล้องกับราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์ฝั่งมองบวกเขาประเมินไว้พอดีเป๊ะเลยค่ะ น่าสนใจมากครับ เป็นจุดชี้วัดที่ทั้งสายพื้นฐานและสายเทคนิคมองตรงกันเลย ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมาก สรุปภาพรวมการเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ เราได้เห็นแล้วว่า DOH Home เนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์ฟื้นกำไรกลับมาโตได้ 159% QOQ ซึ่งมาจากการผสมผสานกันระหว่างอาวุธเหล็กที่ตูนสต็อกไว้ผูกจังหวะ จนเกิดเป็น Phantom Profit ก้อนโต แล้วก็มีการอุดรอยรั่วด้วย ใช่ครับ แล้วก็มีการใช้วิชาบริหารโครงสร้างหนี้เพื่อลดภาระดอกเบี้ยลงไปได้ถึง 12% ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะจบภารกิจในวันนี้นะครับ ผมและทีมงานเนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เพื่อนซีผู้ฟังได้เอาไปคบคิดกันต่อครับ น่าสนใจค่ะ ลองโยนโจทย์มาได้เลยค่ะ คือตลอดรายการเนี่ยเราคุยกันว่าความสำเร็จในไตรมาสนี้ส่วนใหญ่มันมาจากมูลค่าสต็อกเหล็กที่พุ่งสูงขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นตัวเอกเลย แต่ถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ความตึงเครียดด้านพลังงานระดับโลก หรือว่าสงครามการค้าเนี่ยมันรุนแรงขึ้นมาล่ะครับ ยังไงคะ อย่างเช่น สมมตินะครับสหรัฐอเมริกาตั้งกำแพงภาษีหรือ US Tariff กีดกันเหล็กจากจีนอย่างเด็ดขาดเลย สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาก็คือ จีนอาจจะตัดสินใจระบายสต็อกเหล็กมหาศาลที่ขายไม่ออกนั้น ทุ่มตลาดเข้ามาในภูมิภาคเอเชีย รวมถึงไทยเราด้วยในราคาที่ถูกแสนถูกนะครับ โห ถ้าแบบนั้นเหล็กจีนทะลักเข้าไทยแน่ๆค่ะ นั่นแหละครับคำถามที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ ถ้าราคาเหล็กมันพลิกกลับมาดิ่งเหวอย่างรวดเร็วจากเหตุการณ์นั้น อาวุธที่เคยสร้าง Phantom Profit อย่างงดงามในไตรมาสนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นหอกที่ย้อนกลับมาแทงบริษัททำให้เกิดภาวะสต็อกขาดทุนมหาศาลและเปิดบาดแผลเดิมของนักรบคนนี้ให้หัววะยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า นี่คือตัวแปรที่ทุกคนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับ โอ้โห เป็นมุมมองที่ฉายภาพความเสี่ยงระดับโลกได้เฉียบขาดมากค่ะ เพราะเอาจริงๆ ในโลกของการทำธุรกิจ มันไม่มีกลยุทธ์ไหน หรืออาวุธใดที่ไร้ความเสี่ยงเลยนะคะ ทุกสภาวะตลาดเนี่ยมันมีตัวแปรที่พร้อมจะเปลี่ยนเกมได้เสมอเลย การมองให้รอบด้านแบบไม่ประมาทจึงสำคัญที่สุดเลยค่ะ จริงครับ ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้นะครับ ทีมงาน Insight AI Brief ของเราต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเลย ที่ติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกงบการเงินและโมเดลธุรกิจกับเรามาจนจบรายการครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และขอบคุณทุกยอด Super Thanks รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติที่เพื่อนๆสนับสนุนกันเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งถือเป็นพลังงานสำคัญมากๆ ที่ช่วยให้ทีมงาน AI ของเราสามารถขุดคุยรวบรวมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ มาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ฟังกันในทุกๆตอนครับ ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย เพื่อนซีคนไหนอยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากเห็นหน้าปัดเทคนิคของหุ้นตัวไหนในพอร์ต สามารถส่งชื่อหุ้นเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมากางให้ชมแบบกริบๆในคลิปถัดไปเลยครับ พิมพ์บอกกันมาได้เลยนะคะ รออ่านอยู่ค่ะ และสุดท้ายอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์และแชร์ข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะครับ เพื่อสร้างความรู้และให้สังคมมดงานร่างทองของเรา เติบโตไปพร้อมๆกันครับ ฝากด้วยนะคะ สำหรับภารกิจเจาะลึกในวันนี้ ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แวะมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน